ห่อมาเองนะคะไม่ได้ซื้อกับข้าวอะไรนะมาก็ห่อให้น้องชามินเราก็พอก็ข้าวห่อมาให้น้องชามินข้าวมาเองนะคะข้าวมาเองมานั่งกินบนรถไฟน้องชามินมาจากนครจะไปปัตตานีนะคะ มาบ้านข้าวสนุกไหมนั่งรถไฟสนุกไหมสนุกมันจะเป็นล้อนั่งรถไฟสนุกอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอร่อยเอากินน้ำมั้งน้ำจะเป็นกินเยอะเลยกินข้าวบนรถไฟเยอะเลยเดี๋ยวก็มากินเก็บก็เก็บไว้ได้ต่อเยอะเลยอร่อยด้วยบอกเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมันจะไม่เปลี่ยนบรรยากาศเนาะเออ ข้าวกับ ติดตามน้องชเมนด้วยนะครับน้องชเมนนั่งรถไฟครั้งแรกครับ ไม่เคยนั่งรถไฟ ยังไม่เคยนั่งรถไฟเลยเพราะว่า